เริ่มเลยวิธีการเลินรีโมทแอร์ด้วย RM Mini หรือเราจะควบคุมแอร์ด้วย RM Mini อย่างแรกให้เราทำการเลือกที่ตัว RM Mini ที่เราแอดไว้ก่อน หลังจากนั้นเราเลือกไอคอนแอร์หากตัวแอร์ที่เราจะต้องการควบคุมไม่มีอยู่ในข้อมูลในแอปพลิเคชันหรือว่าไม่มีรุ่นให้เราทำการกดไปที่บรรทัดสุดท้ายเมื่อเรากดเสร็จเราก็ต้องตั้งชื่อก่อนพอตั้งชื่อเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งว่าแอร์ตัวที่เราควบคุมเนี่ยอยู่ในห้องไหนอยู่ในโซนไหนเมื่อเราควบคุมเสร็จให้เรากดดันแล้วในแอปพลิเคชันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ปุ่มแรกที่เราจะต้องทำการโหลดก็คือปุ่ม on แต่ว่าปุ่ม on ในรีโมทแอร์เราต้องเลือกก่อนว่าพอ on ปุ๊บจะให้แอร์อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่อยู่ที่โหมดไหนอย่างเช่นตอนนี้เราตั้งไว้แล้วว่าเป็นโหมด on แล้วก็อุณหภูมิ20องศาอยู่ในโหมดคูลพัดลมแบบออโต้เมื่อเราทำการเลือกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม off ในรีโมทแอร์ก่อนหลังจากนั้นเรากดปุ่มบวกในแอปพลิเคชันแล้วก็กด next ที่ไฟล์สถานะที่ RM Mini จะขึ้นเป็นสีขาวพร้อมทำการเลื่อนปุ่มรีโมทเข้าไปโดยการเรากดปุ่ม on ที่รีโมทยิงไปที่ RM Mini เมื่อยิงเสร็จแล้วในแอปพลิเคชันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรากด confirm แล้วก็ตั้งโหมดคูลพัดลมออโต้อุณหภูมิ20องศาตามที่เราเลือกไว้ในรีโมทหลังจากนั้นเรากดเทสเพื่อดูว่า RM Mini ได้ทำการเปิดแอร์ตามที่เราตั้งไว้ไหมหรือเปล่าโดยการกดปุ่ม Have a Test ปึ๊บหากแอร์เปิดตามปกติให้เรากดที่บรรทัดล่างแต่หากแอร์ไม่เปิดตามที่เราต้องการให้เรากดปุ่มเลินอีกครั้งเมื่อแอร์เปิดตามที่เราต้องการแล้วเรากดที่บรรทัดสุดท้ายในแอปพลิเคชันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ว่าเราเปิดอยู่ที่อุณหภูมิ20องศาหากเราต้องการเปลี่ยนโหมดหรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิให้เราทำการกดบวกอีก1ครั้งจะขึ้นหน้าตาเดิมแล้วเราก็มากดเปลี่ยนอุณหภูมิที่รีโมทอย่างเช่นเราต้องการเปลี่ยนไปที่อุณหภูมิ25องศาเราก็กดเพิ่มไป25องศาหรือว่าเป็นโหมดออโต้จะเป็นรูปนี้ให้เรากดเซตค้างไว้ที่รีโมทจากนั้นเรากดปุ่ม off ก่อนเมื่อกดปุ่ม off เสร็จกดปุ่ม next ที่ RM Mini ก็จะขึ้นสถานะไฟเหมือนเดิมให้เรากดปุ่ม on เข้าไปเมื่อ on เสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่าตามรีโมทเหมือนเดิมโหมดออโต้อุณหภูมิ25องศาจากนั้นเรากดปุ่มเทสเพื่อดูว่าแอร์ทำตามที่เราต้องการหรือเปล่าโดยหากแอร์ทำตามที่เราต้องการให้เรากดบรรทัดสุดท้ายได้เลยในแอปพลิเคชันก็จะขึ้นบอกว่าอุณหภูมิ25องศาโหมดออโต้หากเราต้องการเลินปุ่มออฟให้เราทำการกดที่ปุ่มออฟนี้ได้เลยจากนั้นเราต้องมากดเปิดที่ตัวรีโมทแอร์ก่อนเพื่อเราจะเลินสัญญาณปุ่มออฟเข้าไปโดยการกด next แล้วก็ดูที่ตัวอุปกรณ์ว่ามีไฟสถานะขึ้นหรือเปล่าถ้าขึ้นเรากดปุ่มออฟเข้าไปได้เลยหากกดปุ่มออฟเสร็จให้เราทำการกดในแอปพลิเคชันได้เลยแค่นี้ก็เสร็จสิ้นการแอดรีโมทแอร์ครับ